เอวันนี้อาการก็ผิดปกติอีกแล้ววันนั้นอยู่ดีๆไม่มีแดดออกอยู่ดีก็หายไปแต่วันนี้ก็แปลกนะครับเนี่ยแดดแรงมากๆทั้งแดดแล้วก็ลมนะครับผมรู้สึกว่าลมมันจะแรงนะครับเนี่ยดูสิเนี่ยดูเป็นคลื่นเหมือนทะเลเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดอะไรขึ้นอีกนะครับผมเนี่ยดูเนี่ยมาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับนี่ครับต้นดอกแคแดงครับกินกับน้ำพริกอร่อยนะครับกินสดๆนะครับอร่อยครับผมหอมกรอบนะครับจะมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแดดมันร้อนมากๆนะครับผมเอะจะดูก่อนเป็นอะไรเนี่ยวันนั้นก็ทีหนึ่งมนุษย์ต่างดาวบุกวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกเอ้าอากาศทำไมเปลี่ยนแปลงงั้นน่ะอุ้ยอุ้ยพายุจะเกิดแล้วทำไงดีเนี่ยเราต้องหลบครับไม่ไหวรู้สึกว่ามันจะลูกใหญ่มากเราต้องหลบแล้วเนี่ยถ้าอากาศอย่างนี้นะครับมันจะมีพายุเกิดขึ้นครับต้องหลบนะครับผมไม่หลบไม่ได้พายุจะแรงมากๆครับ